Saji, Goho Hiada Monta, Ilon Chukon Zolman Peho, so Bera Zogora, More Pan Nango Taya, Odaji Maha Toma Fury. ในโลกของศาสตร์ลี้ลับอิโนเคียนถือเป็นหนึ่งในศาสตร์ที่ทรงพลังและซับซ้อนที่สุดมันถูกอ้างว่าเป็นภาษาแห่งพระเจ้าที่ถ่ายทอดโดยทูตสวรรค์ให้กับมนุษย์และมีความเชื่อมโยงกับอารยธรรมโบราณที่สำคัญของมนุษย์รวมถึงแนวคิดทางศาสนาและจิตวิญญาณต่างๆที่มีอยู่ทั่วโลกในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและการค้นพบใหม่ๆช่วงศตวรรษที่16มีบุคคลผู้หนึ่งที่โดดเด่นทั้งในฐานะนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์และนักเวทมนต์นามว่าดร.จอห์นดีเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ต่างๆมากมายทั้งคณิตศาสตร์การเดินเรือดาราศาสตร์โหราศาสตร์เคมีภาษาศาสตร์การเข้ารหัสและเวทมนต์เขาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของราชวงศ์อังกฤษและเป็นผู้วางรากฐานให้แก่อาณาจักรอันยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามชื่อเสียงของดร.ดีกลับถูกบดบังด้วยข้อกล่าวหาเรื่องศาสตร์มืดและเวทมนต์ดำเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ติดต่อกับวิญญาณชั่วร้ายและใช้เวทมนต์เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนแต่ในแง่มุมหนึ่งดร.ดีเป็นผู้แสวงหาความรู้และปัญญาเกี่ยวกับจิตวิญญาณเขาเชื่อว่าเวทมนต์เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้มนุษย์เข้าถึงความจริงและความลึกลับของจักรวาลได้อิโนเคียนคืออะไรความหมายของอิโนเคียนเป็นศาสตร์ที่ถูกค้นพบโดยดร.จอห์นดีนักปราชญ์ยุคเรเนซองส์และเอ็ดเวิร์ด เคลลี่นักพยากรณ์ผู้สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้เวทมนต์นี้มีพื้นฐานมาจากภาษาศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นภาษาที่อาดัมและอีฟใช้พูดคุยกับพระเจ้ามันถูกมอบให้แก่มนุษย์โดยทูตสวรรค์ซึ่งดีและเคลลี่ได้จดบันทึกคำศัพท์โครงสร้างไวยากรณ์และระบบอักขระของมันเอาไว้ลักษณะเฉพาะของอิโนเคียนสิ่งที่ทำให้อิโนเคียนแตกต่างจากศาสตร์อื่นๆได้แก่อิโนเคียน language ภาษาอิโนเคียนถูกอ้างว่าเป็นภาษาเทวทูตที่มีพลังงานสูงกว่าภาษาอื่นอิโนเคียน calls หรือที่รู้จักกันในชื่อ The Enochian Keys เป็นบทสวดหรือคำประกาศที่ได้รับการถ่ายทอดให้แก่ดร.จอห์นดีและเอ็ดเวิร์ด เคลลี่โดยเหล่าทูตสวรรค์ผ่านกระบวนการสครายอิงหรือการสื่อสารทางจิตวิญญาณในช่วงศตวรรษที่16คำประกาศเหล่านี้เขียนขึ้นในภาษาอิโนเคียนซึ่งอ้างว่าเป็นภาษาของเหล่าทูตสวรรค์และเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดมิติทางจิตวิญญาณและติดต่อกับพลังเหนือธรรมชาติ 1. โครงสร้างของ The Enochian Core มีทั้งหมด48บทซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆได้แก่กลุ่มที่1 Calls 1 ถึง 18ใช้เพื่อปลุกพลังและเรียกธาตุทั้ง4ของโลกวัตถุได้แก่ดินน้ำลมไฟกลุ่มที่2 Calls 19ใช้เพื่อปลุกพลังของ30 Ethers หรือมิติทางจิตวิญญาณที่นำไปสู่การติดต่อกับทูตสวรรค์และจักรวาลที่สูงขึ้นแต่ละ Calls จะมีรูปแบบเฉพาะตัวประกอบด้วยคำพูดในภาษาอิโนเคียนพร้อมกับคำแปลเป็นภาษาอังกฤษอิโนเคียน Call 18บทแรกคือ 1-18 ถูกใช้เพื่อปลุกพลังใน Watt Tower หรือแท็บเล็ตซึ่งเป็นโครงสร้างพลังงานของจักรวาลที่แบ่งออกเป็น4ส่วนตามธาตุได้แก่ลมตัวแทนทิศตะวันออกเชื่อมโยงกับพลังแห่งปัญญาและความคิดน้ำตัวแทนทิศตะวันตกเชื่อมโยงกับอารมณ์และจิตวิญญาณดินตัวแทนทิศเหนือเชื่อมโยงกับโลกวัตถุและความมั่นคงไฟตัวแทนทิศใต้เชื่อมโยงกับพลังงานและการเปลี่ยนแปลง 19 บทหลังและ30 Ethers The 19 Calls หรือ The Calls of the Ethers เป็น Calls พิเศษที่ใช้เพื่อเปิดประตูไปยัง30 Ethers ซึ่งเป็นมิติต่างๆที่มีระดับพลังงานสูงขึ้นเรื่อยๆ 4. วิธีใช้งาน The Enochian Calls นักเวทและผู้ฝึกฝน Enochian Magic มักจะใช้ The Enochian Calls ในพิธีกรรมโดยมีองค์ประกอบหลักดังนี้การเตรียมตัวผู้ปฏิบัติต้องอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และทำพิธีป้องกันตัวเองเช่น Lesser Banishing Ritual of the Pentagram หรือ LBRP การใช้เครื่องมือมักใช้ Holy Table Sigillum Diemet และ Watt Tower เพื่อเสริมพลังการท่อง The Calls ต้องออกเสียงให้ถูกต้องเพราะเสียงในภาษาอิโนเคียนถือเป็นกุญแจในการปลดล็อกพลังงานการทำสมาธิและรับพลังงานเมื่อท่อง The Calls แล้วผู้ปฏิบัติต้องเปิดใจรับพลังจาก Ethers และทูตสวรรค์ 5. ความสำคัญของ The Enochian Calls เป็นเครื่องมือในการติดต่อกับมิติทางจิตวิญญาณช่วยปลุกพลังใน Watt Tower และธาตุต่างๆ The 30 Ethers The 30 Ethers หรือ The 30 Airs อากาศธาตุทั้ง30เป็นระบบวิสัยทัศน์เชิงจิตวิญญาณที่สำคัญในศาสนาเทเลมาซึ่งเป็นศาสนาที่ก่อตั้งโดยอีลิสเตอร์ โคลลีนักไสยศาสตร์ชาวอังกฤษระบบนี้ถูกบันทึกไว้ในงานเขียน The Vision and the Voice ไลเบอร์ 418ซึ่งโคลลีได้รับประสบการณ์เหล่านี้ผ่านสกายอิงด้วยผลิตควอร์ตร่วมกับวิกเตอร์ นิวเบิร์กในปี 1909 ที่ทะเลทรายแอลจีเรีย
โครงสร้างของอีเทอร์สมีทั้งหมด30ชั้นเรียงจากชั้นต่ำสุดคือเทคลำดับที่30ไปจนถึงชั้นสูงสุดคือริวลำดับที่1แต่ละอีเทอร์สเป็นเหมือนโลกหรืออาณาจักรที่มีลักษณะเฉพาะของตัวเองมีผู้ปกครองทูตสวรรค์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆอาศัยอยู่โคลรี่เชื่อว่าอีเทอร์สเหล่านี้ไม่ใช่เพียงจินตนาการแต่เป็นอาณาจักรที่มีอยู่จริงในระดับจิตวิญญาณอีเทอร์แต่ละระดับคือชั้นของจิตสำนึกหรือมิติที่สามารถสำรวจได้ผ่านอิโนเคียนคอลโดยเรียงลำดับจากล่างขึ้นบนไล่ไปจนถึงชั้นที่สูงสุดดังนี้ระดับต่ำสุดซึ่งอยู่ใกล้โลกมนุษย์มากที่สุด30 TEX ชั้นแรกสุดและเป็นประตูเข้าสู่โลกแห่งอีเทอร์สได้รับการอธิบายว่าเป็นมิติของความรู้ทั่วไปการเริ่มต้นเดินทางทางจิตวิญญาณ29 RII เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานและกระแสจิตมักเกี่ยวข้องกับการรับรู้ที่เริ่มก้าวล้ำจากโลกปกติ28 BAG เป็นชั้นของพลังแห่งแสงสว่างและเงาการผสมผสานของพลังขัดแย้งในจักรวาล27 ZAA มิติที่มีการรับรู้ถึงทูตสวรรค์และผู้ปกครองอีเทอร์ชั้นสูง26 DES เชื่อมโยงกับความลับของการเวลาและโชคชะตาระดับกลางเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึก25 VTI พื้นที่ของพลังสร้างสรรค์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของมนุษย์24 NIA ศูนย์กลางของการเข้าใจตนเองและความเป็นจริงที่ซ่อนเร้น23 TOR เกี่ยวข้องกับพลังงานของโลกวิญญาณและการเชื่อมต่อกับจิตสำนึกที่สูงกว่า22 LIN มิติที่เริ่มเปิดเผยสัจธรรมของจักรวาล21 AFP จุดเริ่มต้นของการหลอมรวมกับพลังงานจักรวาล20 KHR โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณแบบสมบูรณ์19 POP สภาวะที่เริ่มรับรู้ถึงโครงสร้างของมิติและพลังงานทางจิต18 ZEN โลกของความเข้าใจอันศักดิ์สิทธิ์และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจักรวาล17 TAN เป็นพื้นที่ที่มีความลึกลับสูงมีพลังงานที่ไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด16 LEA มิติที่เชื่อมต่อระหว่างจิตสำนึกของมนุษย์และพลังเหนือธรรมชาติระดับสูงสุดเข้าใกล้สัจธรรมของจักรวาล15 OXO ชั้นของพลังอันบริสุทธิ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณ14 UTI มิติที่ผู้เดินทางทางจิตสามารถสัมผัสกับสัจธรรมอันบริสุทธิ์13 ZIM โลกแห่งปัญญาศักดิ์สิทธิ์และการเข้าถึงแหล่งความรู้จักรวาล12 LOE ประสบการณ์ที่นำไปสู่การปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของมนุษย์11 IKH สภาวะของการหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์จากข้อจำกัดของโลกแห่งวัตถุ10 ZAX ชั้นที่อันตรายที่สุดเชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของปีศาจที่เป็นตัวแทนของความวุ่นวาย9 ZIP การรวมพลังแห่งสติสัมปชัญญะเข้าสู่จิตสำนึกอันสูงสุด8 ZID การทำลายตัวตนเก่าของมนุษย์และการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ7 DEO พื้นที่ของความสมดุลและพลังงานบริสุทธิ์6 MASS โลกที่เข้าใกล้ขอบเขตของพระเจ้า5 LIT สภาวะที่มนุษย์ละทิ้งตัวตนและรวมเป็นหนึ่งกับสัจธรรมจักรวาล4 PAZ การปลดปล่อยจากทุกพันธนาการของจักรวาล3 ZON การบรรลุถึงแหล่งกำเนิดแห่งสรรพสิ่ง2 ARN พลังของพระเจ้าและการดำรงอยู่ของสัจธรรมอันบริสุทธิ์1 LIL มิติสูงสุดของอีเทอร์สที่เป็นสภาวะแห่งความว่างเปล่าที่สมบูรณ์การรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล The Four Great Watch Tower หอคอยสังเกตการณ์ใหญ่ทั้ง4เป็นส่วนสำคัญของศาสตร์อิโนเคียนซึ่งเป็นระบบที่จอห์นดีและเอ็ดเวิร์ดเคลลี่อ้างว่าได้รับมาจากเทวทูตในศตวรรษที่16หอคอยเหล่านี้เป็นตัวแทนของธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟและมีความเชื่อมโยงกับทิศทั้ง4เทวทูตและพลังงานต่างๆในจักรวาลซิเจลัมดีเอเมตตราประทับแห่งความจริงของพระเจ้าเป็นตราสัญลักษณ์เวทมนต์ที่ซับซ้อนซึ่งปรากฏหลักฐานการใช้งานตั้งแต่ยุคกลางเป็นอย่างน้อยโดยมีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดจากการใช้งานของจอห์นดีนักคณิตศาสตร์นักดาราศาสตร์นักโหราศาสตร์และนักไสยศาสตร์ในราชสำนักของควีนเอลิซาเบธแห่งอังกฤษต้นกำเนิดของอิโนเคียนแมจิกดร.จอห์นดีและภารกิจของเขาดร.จอห์นดีเป็นหนึ่งในนักวิชาการที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคเรเนซองส์เขาเป็นนักคณิตศาสตร์นักดาราศาสตร์และนักปรัชญาที่ให้คำปรึกษาแก่ราชินีเอลิซาเบธที่1ดีเชื่อว่าความรู้ของมนุษย์ยังไม่สมบูรณ์และต้องแสวงหาความรู้จากแหล่งที่สูงส่งกว่านั่นคือจากทูตสวรรค์เอ็ดเวิร์ดเคลลี่และการสื่อสารกับทูตสวรรค์เอ็ดเวิร์ดเคลลี่เป็นนักพยากรณ์ที่มีความสามารถในการสไครอิงหรือการมองผ่านกระจกเพื่อสื่อสารกับทูตสวรรค์เหล่านี้มอบความรู้ให้กับดีและเคลลี่เป็นระยะเวลาหลายปีโดยเคลลี่เป็นผู้รับสารและดีเป็นผู้จดบันทึกอีโนเคียนเกี่ยวข้องกับอารยธรรมโบราณอย่างไรความเชื่อเกี่ยวกับเอโนกตามตำนานของศาสนายูดาห์คริสเตียนเอโนกเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้เสียชีวิต
แต่ถูกพระเจ้ารับขึ้นไปยังสวรรค์เพื่อรับความรู้แห่งจักรวาลดีเชื่อว่าเวทมนต์ที่เขาได้รับเป็นความรู้เดียวกันกับที่เอโนกได้รับจากพระเจ้าความเชื่อมโยงกับอารยธรรมโบราณมีนักวิจัยบางคนเชื่อว่าอิโนเคนแมจิกอาจมีต้นกำเนิดจากแอตแลนติสบาบิโลนหรืออียิปต์โบราณโดยมีการนั่งอิงถึงแนวคิดเกี่ยวกับโครงสร้างของจักรวาลที่คล้ายคลึงกับคาบาลาของชาวยิวและความเชื่อของอารยธรรมโบราณเกี่ยวกับการสื่อสารกับเทพเจ้าแอริสเตอร์โคลีเป็นนักเวทมนต์ในศตวรรษที่ 20ที่นำอิโนเคนแมจิกกลับมาสู่สายตาของโลกตะวันตกอีกครั้งเขาใช้มันร่วมกับระบบเวทมนต์ของเทเลมาและบันทึกประสบการณ์ของเขาในหนังสือ The Vision and the Voice ซึ่งอธิบายเกี่ยวกับอีเทอร์สและการเดินทางผ่านมิติต่างๆอิโนเคนแมจิกเป็นศาสตร์เวทมนต์ที่ทรงพลังและลึกลับที่สุดในโลกตะวันตกมีต้นกำเนิดจากการติดต่อกับทูตสวรรค์ของดรจอห์นดีและเอ็ดเวิร์ดเคลลี่และได้รับการฟื้นคืนโดยเอลิสเตอร์โคลีถึงแม้ว่ามันถูกมองว่าเป็นศาสตร์ต้องห้ามในอดีตปัจจุบันมันยังคงเป็นที่สนใจของนักเวทมนต์และนักวิจัยทั่วโลกและยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายให้มนุษย์ค้นหาความจริงเกี่ยวกับพลังงานอันลี้ลับของจักรวาลคำถามที่น่าคิดถ้าภาษาอิโนเคนเป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์จริงทำไมมนุษย์ถึงไม่ได้ใช้มันในปัจจุบันถ้าดีและเคลลี่สามารถสื่อสารกับทูตสวรรค์ได้จริงแล้วทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถใช้พลังงานนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงระบบสังคมความเชื่อและโลกมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่อิโนเคนเป็นเพียงวิธีการทางจิตวิทยาแบบหนึ่งอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดการรับชมวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ครับ So they was the Gola. More